นี้จะมาพาทุกท่านนะครับสาธิตการเจาะบล็อกนะครับบล็อก4คูณ4ที่เป็นลักษณะพลาสติกนะครับผมได้มาที่ห้างวัสดุทั่วไปนะครับวันนี้เราจะลองมาสาธิตวิธีการเจาะคอนเนคเตอร์นะครับเป็นลักษณะที่มีเกลียวแบบนี้นะครับเป็นคอนเนคเตอร์พลาสติกเพื่อที่จะยึดเข้าตัวบล็อกนะครับอันนี้เป็นพลาสติกนะครับกรณีเป็นข้อต่อเหล็กก็จะมีเป็นเฟล็กอ่อนนะครับข้อต่อเฟล็กอ่อนตัวนี้1/4ขออภัยครับ1/2เครื่องมือที่จะใช้วันนี้ผมจะใช้เป็นโฮซอเจาะเหล็กนะครับขนาด20มิลนะครับเพราะว่าเนื่องจากเราได้รู้ขนาดตัวนี้คร่าวๆไว้แล้วนะครับที่20มิลโดยเพื่อให้แน่ใจนะครับเราสามารถที่จะใช้เวอร์เนียร์วัดนะครับเนี่ยครับก็ประมาณเกือบ20มิลได้นะครับตัวข้อต่อเฟกออนที่เป็นของชนิดท่อ EMT นะครับขนาดใกล้เคียงกันครับก็ประมาณ20มิลดอกโฮซอนะครับต้องวัดที่ระยะของใบที่เขากว้างที่สุดนะครับนี่ครับใกล้เคียงโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกผมจะใช้สว่านนะครับแล้วก็ดอกโฮซอตัวนี้นะครับพอดีกล่องตัวนี้นะครับกล่องกันน้ำ4คูณ4ผมจะนำไปใช้กับกล้องวงจรปิดนะครับที่จะนำไปติดตั้งที่บ้านนะครับตรงนี้ผมจะเจาะที่ตำแหน่งตรงกลางตรงนี้นะครับอันนี้ผมรู้หน้างานแล้วว่าผมต้องเจาะตำแหน่งกลางจะไม่ได้ใช้มาร์กที่เขาให้มานะครับผมก็จะกะเอานะครับคร่าวๆโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเจาะกันนะครับก็ให้เล็งไปที่ตำแหน่งที่ทุกท่านต้องการได้เลยนะครับตรงนี้ผมกะไว้เป็นเซนเตอร์ของกล่องด้านบนนะครับโอเคไม่แน่ใจมุมกล้องพอจะเห็นไหมนะครับโอเคเจาะต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกล่องทะลุได้เลยนะครับโอเคตัวนี้ได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดทั่วไปนะครับตัวนี้อันนี้ผมเปิดน็อตไว้แล้วเดี๋ยวลองมาดูครับว่าเราจะใส่คอนเนคเตอร์ได้ไหมทั้ง2ประเภทนะครับอันนี้สาธิตหน้างานจริงผมจะใช้เฟกเหล็กนะครับตัวนี้วิธีการก็คือเราสวมตัวนี้นะครับเข้าไปได้เลยยัดเข้าไปพอดีเป๊ะเลย20มิลนะครับส่วนด้านในเราใช้ตัวแหวนตัวเมียตัวนี้นะครับในการล็อกให้แน่นนะครับใช้งานได้ครับแน่นพอตึงมือได้นะครับโอเคกรณีถ้าจะลองใช้เป็นท่อเป็นคอนเนคเตอร์พลาสติกก็ได้เช่นกันครับผมคิดว่าขนาดน่าจะพอดีตัวนี้นะครับเอาไว้ด้านในนะครับอันนี้พอดีเลย20มิลนะครับแล้วก็นำไปต่อกับท่อ
ที่เราจะเดินสัญญาณเดินไฟนะครับขนาด20มิลได้เลยโอเคครับวันนี้การเจาะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ